สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้เครื่องบินยุคที่ 6 ที่กำลังพัฒนาอยู่ในขณะนี้ได้แก่โครงการแรกคือระบบการรบทางอากาศในอนาคตหรือ FCAS ที่มีเยอรมนีสเปนและฝรั่งเศสร่วมกันพัฒนาโดยมีเป้าหมายประจำการในปี 2050 และโครงการที่ 2 คือโครงการเครื่องบินรบระดับโลกหรือ GCAP ที่มีอังกฤษอิตาลีและญี่ปุ่นร่วมกันพัฒนาGCAP เป็นโครงการที่รวมโครงการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นต่อไปของญี่ปุ่น FX เข้ากับเครื่องบินรบ Tempest ที่อังกฤษและอิตาลีร่วมกันพัฒนาเพื่อพัฒนาเครื่องบินรบยุคที่ 6 ตามแผนจะแล้วเสร็จในส่วนของการออกแบบพื้นฐานภายในปี 2025 และทดสอบการบินต้นแบบระหว่างปี 2029 ถึง 2035และโครงการที่ 3 คือโครงการเครื่องบินครองความเป็นเจ้าทางอากาศรุ่นต่อไป NGAD ของกองทัพอากาศสหรัฐและโครงการ FAXX ของกองทัพเรือสหรัฐ NGAD ที่กองทัพอากาศสหรัฐกำลังพัฒนาได้รับการประเมินว่าเป็นเครื่องบินยุคที่ 6 ที่ดีที่สุดด้วยความสามารถในการพรางตัวและการประสานข้อมูลเซ็นเซอร์ที่ทรงพลังการทำงานร่วมกับอากาศยานไร้คนขับการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์และเครื่องยนต์รุ่นใหม่แบบปรับเปลี่ยนได้คาดว่าจะเข้าประจำการแทนที่ F-22 Raptor ในปี 2030 อย่างไรก็ตามเมื่อโครงการพัฒนาเครื่องบินยุคที่ 6 ของสหรัฐถูกระงับทำให้โครงการ FCAS และโครงการ GCAP ก็มีความเสี่ยงที่จะถูกระงับด้วยเช่นกันดังนั้นคลิปนี้เราเลยจะมาดูกันว่าทำไมสหรัฐอเมริกาจึงระงับการพัฒนาเครื่องบินยุคที่ 6 กันค่ะในเดือนมิถุนายน 2024 รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสหรัฐแฟรงค์ เคนดอร์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเราไม่ได้ละทิ้งโครงการ NGAD แต่เรากำลังพิจารณาว่าแนวคิดการออกแบบแพลตฟอร์ม NGAD นั้นถูกต้องหรือไม่ซึ่งทำให้เกิดความกังวลว่าการพัฒนาเครื่องบินยุคที่ 6 อาจถูกระงับต่อมาในเดือนกรกฎาคม 2024 กองทัพเรือสหรัฐได้ตัดงบประมาณโครงการเครื่องบินยุคที่ 6 FAXX ซึ่งทำให้การพัฒนาต้องหยุดชะงักและในเดือนกันยายนผู้ช่วยรัฐมนตรีฝ่ายจัดซื้อของกองทัพอากาศแอนดรูว์ ฮันเตอร์ได้บ่งชี้ถึงการทบทวนโครงการ NGAD ซึ่งทำให้โครงการพัฒนาของกองทัพอากาศต้องหยุดชะงักไปด้วยสื่อทางทหารของอังกฤษ Breaking Defense รายงานเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมว่ารัฐบาลใหม่ของอังกฤษจะไม่ลงทุนในโครงการพัฒนาเครื่องบินยุคถัดไปอย่าง GCAP จนกว่าจะทบทวนยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ SDR ซึ่งจะเสร็จสิ้นในปี 2025 ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศจากหน่วยงานป้องกันและรักษาความปลอดภัยของอังกฤษ จัสติน บลองค์ กล่าวว่ารัฐบาลก่อนหน้านี้ตัดสินใจลงทุน 17,000 ล้านปอนด์ในโครงการ GCAP แต่ 5 ปีข้างหน้าเป็นช่วงวิกฤตสำหรับความมั่นคงของยุโรปเราจะใช้เงินกับโครงการแบบนี้ได้อย่างไรแม้แต่สหรัฐยังต้องทบทวนโครงการ NGAD เพราะมันแพงเกินไปสิ่งสำคัญในตอนนี้คือการขัดขวางรัสเซียในด้านการทหารและสมาชิกรัฐสภาของอังกฤษลุค พอลลาร์ดได้แสดงความเห็นว่าคณะกรรมการ SDR ไม่ควรได้รับอิทธิพลจากการหารือเรื่องเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 6 ระหว่างอังกฤษญี่ปุ่นและอิตาลีกล่าวอีกในหนึ่งก็คือการพัฒนาเครื่องบินยุคที่ 6 จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคณะกรรมการทบทวนยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศในปี 2025 ซึ่งมีการตีความว่าไม่ได้ความสำคัญกับการพัฒนาเครื่องบินยุคที่ 6 มากนะตามการวิเคราะห์ของสื่อด้านการป้องกันประเทศของฝรั่งเศสเมตาดีเฟนส์ระบุว่าแนวคิดเกี่ยวกับกำลังทางอากาศกำลังเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตเครื่องบินขับไล่ที่มีนักบินจะถอยไปอยู่ด้านหลังและโดรนอัจฉริยะจะถูกวางไว้ในแนวหน้าในสถานการณ์เช่นนี้เกณฑ์การประเมินเครื่องบินขับไล่แบบดั้งเดิมเช่นความคล่องตัวความเร็วและน้ำหนักบรรทุกจะไม่มีความหมายแต่ความสามารถในการรบแบบอัตโนมัติความเร็วในการบินซูเปอร์ครูซการสื่อสารและความสามารถในการสนับสนุนการตัดสินใจของนักบินจะมีความสำคัญมากขึ้นการที่กองทัพอากาศสหรัฐระงับโครงการ NGAD ก็เพราะการผลิตเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 6 จำนวน 200 ลำนั้นมีราคาแพงอาจกลายเป็นเพียงของประดับที่สวยหรูเท่านั้นและในไม่ช้าโดรนราคาถูกก็สามารถทำหน้าที่แทนความสามารถส่วนใหญ่ของเครื่องบินยุคที่ 6 ได้การระงับการพัฒนา NGAD กลับเป็นสัญญาณว่ากำลังเกิดนวัตกรรมในกองทัพอากาศสหรัฐที่จะลดบทบาทของเครื่องบินขับไล่ที่มีนักบินหากนวัตกรรมเหล่านี้ได้รับการพิสูจน์ในอนาคต NGAD จะเหลือเพียงชื่อและเนื้อหาจะเปลี่ยนไปอย่างโดยสิ้นเชิง
และในกรณีนี้จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อการพัฒนาเครื่องบินยุคถัดไปที่อังกฤษญี่ปุ่นและอิตาลีกำลังร่วมมือกันพัฒนาอยู่กล่าวคือการที่สหรัฐระงับการพัฒนา NGAD จะส่งผลกระทบต่อโครงการ FCAS รวมถึงโครงการ GCAP เป็นที่ทราบกันดีว่านอกจากราคาที่สูงถึงลำละ$300 ล้านแล้วสาเหตุที่สหรัฐระงับการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ NGAD เป็นเพราะโครงการ ACE Air Combat Evolution ซึ่งเป็นระบบรบอัตโนมัติที่ใช้ AI ควบคุมอากาศยานไร้คนขับกำลังมีความคืบหน้าอย่างรวดเร็วโครงการ ACE เริ่มต้นที่ห้องปฏิบัติการวิจัยกองทัพอากาศสหรัฐตั้งแต่เดือนธันวาคม 2022 จนถึงปัจจุบันได้มีการทดสอบการบินอากาศยานไร้คนขับที่ติดตั้ง AI แล้ว 21 ครั้งและมีการแก้ไขซอฟต์แวร์มากกว่า 100,000 ครั้งตามผลการทดสอบในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาได้มีการเปิดเผยวิดีโอการทดสอบการบินของเครื่องบินอากาศยานไร้คนขับ XQ-67A ที่ติดตั้ง AI มาดูวิดีโอการบินขึ้นและบินด้วยตัวเองของ AI โดยไม่มีการควบคุมระยะไกลกันค่ะหลังจากเผยแพร่วิดีโอการทดสอบบินของอากาศยานไร้คนขับ SQ-67A เจ้าหน้าที่กองทัพอากาศสหรัฐได้กล่าวว่าแนวคิดการรบทางอากาศในอนาคตจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงในปัจจุบันอากาศยานไร้คนขับที่ติดตั้ง AI สามารถทำการบินที่รุนแรงดุเดือดกว่าเครื่องบินที่มีนักบินได้มากเนื่องจากไม่ได้รับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงและความสามารถในการรบทางอากาศที่สะสมผ่านการเรียนรู้ของเครื่องนั้นได้เหนือกว่าประสบการณ์ของนักบินที่เป็นมนุษย์อย่างเราคาดว่านักบิน AI ที่ไม่ใช่เพื่อการรบจะพัฒนาเสร็จภายใน 2 ปีและ AI สำหรับการรบจะพร้อมใช้งานจริงภายใน 3-5 ปีเนื่องจากอากาศยานไร้คนขับที่ติดตั้ง AI มีราคาถูกกว่าเครื่องบินที่มีนักบินจึงเกิดคำถามถึงความจำเป็นในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 6 ที่มีประสิทธิภาพสูงและราคาแพงเมื่อพิจารณาถึงความเร็วในการพัฒนา AI ในปัจจุบันมีความเห็นว่าการพัฒนาเครื่องบินขับไล่คนขับยุคที่ 6 จะมีประสิทธิภาพมากกว่าดังนั้นโครงการ NGAD จึงไม่ได้ถูกยกเลิกแต่จะมีการกำหนดแนวคิดใหม่สำหรับเครื่องบินยุคที่ 6 ก่อนที่จะเริ่มโครงการ NGAD อีกครั้งและเมื่อการพัฒนา NGAD ถูกระงับชั่วคราวแผนการปลดประจำการของเครื่องบิน F-22 Raptor ที่กำหนดในปี 2030 ก็ถูกยกเลิกเช่นกันดูเหมือนว่าจนกว่าโครงการ NGAD จะเริ่มใหม่สหรัฐจะต้องปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์โดยการอัปเกรด F-22 Raptor ที่มีอยู่ 186 ลำเพื่อรับมือกับสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังเกิดขึ้นในสงครามยูเครนตะวันออกกลางและรับมือกับจีนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตามรายงานข่าวงบประมาณในการอัปเกรด F-22 Raptor ได้ถูกกำหนดไว้ที่ประมาณ $10,000 ล้านการอัปเกรดที่จะดำเนินในช่วง 5 ปีจนถึงปี 2029 นั้นบริษัท Lockheed Martin จะรับผิดชอบการเคลือบผิวแบบสเตลท์และการบำรุงรักษาส่วนการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบบูรณาการสำหรับการติดตั้งเซ็นเซอร์และอุปกรณ์ใหม่นั้นจะดำเนินการโดยบริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์เฉพาะทางซึ่งไม่ได้เปิดเผยชื่อการอัปเกรดที่สำคัญประกอบด้วยการติดตั้ง AI และระบบอัตโนมัติรวมถึงอาวุธการสื่อสารระบบนำทางส่วนควบคุมของนักบินซอฟต์แวร์สงครามอิเล็กทรอนิกส์เครื่องยนต์และระบบฝึกอบรมจุดที่น่าสนใจเป็นพิเศษคือการเพิ่มพิสัยการยิงของขีปนาวุธ AIM 120 แอมลอมเป็น 2 เท่าการอัปเกรดซอฟต์แวร์ของขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานพิสัยใกล้ AIM 9X Sidewinder และแผนการใช้ F-22 Raptor เป็นแพลตฟอร์มทดสอบสำหรับเครื่องบินยุคที่ 6 โดยมีการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ที่จะใช้ในเครื่องบิน NGAD ด้วยเหตุนี้กองทัพอากาศสหรัฐจึงอธิบายว่าแผนการอัปเกรด F-22 Raptor เป็นขั้นตอนระหว่างกลางที่จะนำไปสู่เครื่องบินยุคที่ 6
ตามรายงานข่าวได้มีการทดสอบบินไปแล้ว 6 ครั้งเพื่อทดสอบเซ็นเซอร์ขั้นสูงมีการติดตั้งระบบค้นหาและติดตามด้วยอินฟราเรดเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรับรู้สถานการณ์การตรวจจับอากาศยานที่มีคุณสมบัติหลบหลีกการตรวจจับและดูเหมือนว่าจะมีการบูรณาการซอฟต์แวร์แบบเปิดเข้ากับซอฟต์แวร์เดิมที่ใช้ใน F-22 Raptor โดยสรุปแล้วการพัฒนาอย่างรวดเร็วของ AI และศักยภาพของโดรนที่แสดงให้เห็นในสงครามยูเครนได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนแนวคิดของเครื่องบินยุคที่ 6 อย่างถึงรากถึงโคน F-22 Raptor ได้แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่น่าสนใจและทิศทางการพัฒนาของเครื่องบินรบในอนาคต F-22 ยังแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่เหนือกว่าแนวคิดการครองความเป็นเจ้าทางอากาศแบบดั้งเดิมด้วยเทคโนโลยีการพรางตัวการบูรณาการของเซ็นเซอร์ขั้นสูงและความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงทำให้สามารถสร้างขีดความสามารถในการรบทางอากาศได้ในมิติใหม่ตามที่ได้กล่าวมาแล้วการพัฒนาของ AI และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงกำลังเปลี่ยนแปลงแนวคิดของเครื่องบินรบโดยเฉพาะแนวโน้มของอากาศยานไร้คนขับที่ดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างไรก็ตามอาจจะเร็วเกินไปที่จะสรุปว่า F-22 อาจจะเป็นเครื่องบินรบที่มีนักบินคนสุดท้ายในส่วนของระยะสั้นถึงกลางมีความเป็นไปได้สูงที่เครื่องบินที่มีนักบินและไร้คนขับจะถูกใช้งานร่วมกันในลักษณะที่เสริมซึ่งกันและกันแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเครื่องบินในอนาคตเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์และการสนับสนุนช่องทุกช่องทางค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ